วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูเค้กครกขนมง่ายๆไม่ใช้เตาอบเพราะเราจะอบเนื้อเค้กในเตาทาโกยากิหรือเตาขนมครกญี่ปุ่นนั่นเองเอาละค่ะไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยตัววิปครีมที่ป้าใช้บีบทำไส้ขนมและบีบตกแต่งด้านบนคือ Rich Bakery Topping วิปครีมตัวใหม่จากทาง Rich ในการใช้งานให้นำออกมาจากตู้เย็นช่องแช่แข็งแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืนหรือ 8-12 ชั่วโมงไม่แนะนำให้นำกล่องวิปครีมไปแช่น้ำเพื่อช่วยเร่งในการละลายนะคะเขย่ากล่อง Rich Bakery Topping ทุกครั้งก่อนใช้Rich Bakery Topping ลงโถตีสำหรับการบีบทำไส้ขนมจะใช้ Rich Bakery Topping 100-150 กรัมสำหรับการบีบตกแต่งจะใช้ Rich Bakery Topping 200-400 กรัมตี Rich Bakery Topping ด้วยความเร็วกลาง 3-8 นาทีหรือจนกระทั่งขึ้นฟู Rich Bakery Topping รสชาติละมุนอร่อยหวานน้อยอยู่ตัวสูงตีง่ายขึ้นฟูดีถึง 4.5 เท่าจะใช้ปาดเค้กใช้บีบเค้กใช้ทำมูสเค้กหรือใช้ทำเป็นไส้ขนมก็อร่อยลงตัวแถมยังคุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายกล่องนึงเนี่ย110 บาทเองแต่ละร้านราคาอาจจะต่างกันเล็กน้อยยังไงเช็คราคาณจุดจัดจำหน่ายอีกทีนะคะ Rich Bakery Topping สามารถทนกรดผลไม้ได้ดีผสมสีก็ง่ายคงตัวได้นานถึง6ชั่วโมงในอุณหภูมิห้องและสามารถอยู่ในโถตีเพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องได้นานกว่า3ชั่วโมง Rich Bakery Topping สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศทาง Rich เขาได้รวบรวมร้านที่จัดจำหน่ายสินค้าไว้ให้แล้วในลิงก์นะคะสะดวกมากๆยังไงดูลิงก์ได้ในช่องคอมเมนต์นะหรือจะสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada Line Shopping ก็มีลิงก์ให้ในช่องคอมเมนต์เช่นเดียวกันถ้าใครอยากสั่งซื้อกับ Rich โดยตรงก็สอบถามได้ที่เพจ Rich Product Thailand นะจ๊ะนี่โม้ไปแป๊บเดียววิปครีมตีขึ้นฟูแล้วจ้าหลังตีเนื้อวิปครีมจะขาวเงาฟูสวยแบบนี้เลยนะถ้าใครอยากให้เนื้อวิปครีมเนียนขึ้นสามารถตีต่อด้วยความเร็วต่ำสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศได้นะจ๊ะวิปครีมที่ตีแล้วถ้ายังไม่ใช้งานให้เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาพักไว้ก่อนโอเคตอนนี้มาทำในส่วนของเนื้อเค้กครกกันสำหรับเนื้อเค้กก็จะใช้แป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้กตัวนี้เลยจ้านำแป้งสาลี UFM ตราพัดโบกสำหรับทำเค้ก290 กรัมผงฟู16 กรัมเทรวมกันจากนั้นก็ร่อนลงไปในชามผสมร่อนเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนำชามผสมมาอีก1ใบใส่น้ำมันพืชลงไป140 กรัมน้ำตาลทราย160 กรัมคนผสมให้น้ำตาลทรายกระจายตัวในน้ำมันพืชคนแค่แป๊บเดียวก็พอค่ะนำแป้งเค้กและผงฟูที่ร่อนไว้แล้วใส่ลงไปตามด้วยไข่ไก่เบอร์2 ฟองกลิ่นวานิลลา2ช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาน้ำ150 ml ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องเลยนะแล้วก็นม100 ml คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าคนยากสามารถใช้เครื่องตีในการตีผสมให้เข้ากันได้นะคะถ้าใครผสมแล้วรู้สึกว่าแป้งจับตัวเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเยอะก็สามารถกรองก่อนใช้งานได้เมื่อผสมแป้งจนเข้ากันดีแล้วให้หยุดคนทันทีนะถ้าคนนานเกินไปเดี๋ยวเนื้อเค้กที่ได้จะแข็งแล้วก็เหนียวเทแป้งที่ผสมแล้วใส่ขวดบีบแป้งที่ผสมแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้เลยทันทีนะคะไม่ต้องพักแป้งก็ได้ถัดมานำเตาทาโกยากิมาวอร์มให้ร้อนนะคะจากนั้นทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่วในการเทแป้งลงไปเพื่ออบเนี่ยให้ใช้ไฟกลางๆนะคะถ้าเกิดว่าไฟอ่อนเกินไปเดี๋ยวแป้งมันจะด้านก่อนบีบแป้งลงไปเตาต้องร้อนนะลองใช้มืออังๆแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีไอร้อนแล้วเนี่ยก็บีบแป้งใส่ลงไปแต่ว่าไม่ต้องบีบให้เต็มพิมพ์นะคะบีบแค่ประมาณนี้ก็พอเนื่องจากว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะฟูขึ้นมาอีกหาฝามาปิดด้านบนใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆจนกระทั่งผิวด้านบนของแป้งแห้งแป้งพัดโบกนอกจากจะใช้ทำเค้กครกได้แล้วยังสามารถใช้ทำเค้กได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสปันเค้กบัตเตอร์เค้กชิฟฟ่อนเค้กหรือจะใช้ทำปุยฝ้ายคุกกี้แพนเค้กก็ยังได้แล้วทาง UFM ไม่ได้มีดีแค่แป้งพัดโบกนะคะเพราะว่าแป้งว่าวแป้งหงขาวแป้งบัวแดงทั้งหมดนี้ก็เป็นของ UFM เหมือนกัน UFM เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า60ปีคุณภาพทุกถุงวางใจได้ตอนนี้เนื้อเค้กด้านบนแห้งดีแล้วนะคะเปิดฝาออกใช้ไม้แหลมช่วยเขี่ยเพื่อพลิกกลับด้านเนื้อเค้กปิดฝาแล้วใช้ไฟกลางอีกสักครู่เพื่อให้แป้งเค้กเนี่ยสุกดีทั่วทั้งชิ้นจากนั้นเปิดฝาออกแล้วลองเช็คเนื้อเค้กดูนะคะจะต้องไม่มีจุดไหนที่ยังแฉะเป็นน้ำนี่นะคะก้นขนมจะหน้าตาประมาณนี้นะนำขนมออกจากพิมพ์แล้ววางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท
ตัวขนมเนี่ยถ้าเกิดว่ากินตอนที่ยังร้อนๆอยู่ผิวด้านนอกเขาจะกรอบนิดๆด้านในจะนุ่มๆแต่เมื่อตั้งทิ้งไว้จับผิวขนมดูจะรู้สึกเหมือนกระด้างเล็กน้อยไม่ต้องตกใจนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าผิวด้านนอกของขนมเนี่ยเขาสัมผัสกับความร้อนของเตาโดยตรงเนาะก็เลยจะกระด้างกว่าจุดอื่นนิดนึงแต่เมื่อกัดเข้าไปด้านในรับประกันเลยค่ะว่านุ่มฟูอร่อยเดี๋ยวพักขนมทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเมื่อขนมเย็นสนิทแล้วนำ Rich Bakery Topping ที่ตีไว้ใส่ถุงบีบใช้หัวบีบกลมนะคะเจาะลงไปในเนื้อเค้กแล้วออกแรงบีบเบาๆเราก็จะได้ขนมหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะแนะนำว่าให้บีบวิปครีมจากด้านบนลงไปนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบีบวิปครีมจากด้านล่างเข้าไปเนี่ยเมื่อนำขนมวางบนจานวิปครีมเขาจะเลอะจานแบบนี้จ้าแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสในเรื่องนี้ก็จะบีบจากด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะคะแล้วแต่เลยเมื่อบีบไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เวลาตกแต่งเค้กครกแล้วจ้าสำหรับ Rich Bakery Topping ที่ป้าใช้บีบตกแต่งด้านบนป้าจะผสมสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปด้วยเดี๋ยวป้าจะเอา Rich Bakery Topping มาตีให้ขึ้นฟูเหมือนเดิมนะคะจากนั้นหยดสีผสมอาหารลงไปวันนี้ป้าใช้เป็นสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ผสมกับสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวเมื่อใส่สีลงไปแล้วก็ตีเบาๆเพื่อให้สีผสมอาหารเข้ากันดีกับวิปครีมและเพื่อให้เนื้อวิปครีมเนียนขึ้นนำวิปครีมใส่ถุงบีบเลือกใช้หัวบีบที่ชอบวันนี้ป้าใช้หัวบีบเบอร์ 22เดี๋ยวชิ้นนี้ป้าจะบีบเป็นแฉกๆนะคะเราจะบีบเป็น5แฉกหรือ6แฉกก็ได้รอยบีบนี้คมสวยดีจังเลยค่ะบีบเสร็จแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมได้เช่นอาจจะใช้เป็นเยลลี่ข้าวโพดต้มหรือขนมไทยอย่างฝอยทองถ้าใครชอบกินครีมเยอะๆนะคะเราสามารถบีบวนแบบนี้ได้ถ้าบีบวนแบบนี้จะใช้วิปครีมประมาณ4กรัมต่อชิ้นแต่ถ้าบีบเป็นแฉกๆเหมือนแบบที่แล้วจะใช้วิปครีมประมาณ2กรัมต่อชิ้นบีบเสร็จแล้วก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามชอบนะคะนี่ใช้ขนมไข่แมงดาตกแต่งก็น่ารักดีเด้อใช้เป็นข้าวโพดต้มก็อร่อยถ้าอยากใช้ถ้วยจีบรองขนมใช้ถ้วยจีบเบอร์ 2416ได้ใครไม่อยากเคลื่อนย้ายขนมบ่อยๆเอาขนมวางใส่แพ็กเกจที่ต้องการก่อนที่จะบีบครีมได้เลยจ้าที่ป้าใช้ใส่อยู่นี้เป็นถาดกระดาษ LTP-S5 เมื่อปิดฝาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กครกของเรารับรองอร่อยชัวร์เดี๋ยวมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้กต่อสูตร63บาท20สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบไส้ขนม16บาท50สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบวิปครีมที่ใช้บีบตกแต่งด้านบนแล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆ97บาทเอาต้นทุนวัตถุดิบในส่วนของเนื้อเค้กไส้ขนมแล้วก็การตกแต่งด้านบนมารวมกันจะอยู่ที่176บาท70สตางค์ต่อสูตร1สูตรทำขนมได้90ถึง100ชิ้นถ้าทำได้90ชิ้นต้นทุนวัตถุดิบขนมต่อชิ้นจะอยู่ที่1บาท96สตางค์ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าแพ็กเกจยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าจีบปาถานู่นนี่นั่นนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยดูจบแล้วอย่าลืมไปทำตามกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า